เชื่อไม่ได้จริงหนูเป็นคนเอาหนวดให้พ่อใช่ไหมหึหนูหรือว่าแบทแมนเอาดีๆหนูเป็นคนเอาหนวดให้พ่อใช่ไหมฮะหนูเป็นคนเอาหนวดให้พ่อใช่ไหมทำไมไม่มีที่นอนเหรอฮะมาแมมเอ้ยไม่มีที่นอนเหรอลูกยังไงยังไงยังไงครับไม่มีที่นอนเหรอมานอนตรงเนี้ยฮะ